หัวข้อคราวที่แล้วมันเรื่องเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก่อนขอคนนิดหนึ่งเกี่ยวกับวิวัฒนาการนะคะยิ่งฉลาดยิ่งโง่อะไรเนี่ยวันนี้ก็จะเอ่อเขาเรียกพูดเรื่องยิ่งฉลาดยิ่งโง่หมายถึงว่ามันมนุษย์อ่าฉลาดขึ้นในวิวัฒนาการในด้านวัตถุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายิ่งโง่เนี่ยสรุปมันนะก็หมายถึงว่า จิตวิญญาณมันตกต่ำลงนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องปัญหาเนี่ยมันเกิดจากทำไมไอ้ยิ่งฉลาดยิ่งโง่ปัญหานี้มันเกิดจากปัญหามันตั้งต้นเมื่อมันมีความเจริญเข้ามา ความเจริญในที่นี้ก็คือเจริญในทางโลกเจริญในด้านวัตถุนิยมวันนี้ก็มาย้ำอีกอย่างเดียวกันนั่นแหละอีกเรื่องเกี่ยวกับกิเลสแล้วก็ความทุกข์นะคะก็คือหรือปัญหาอายุ่งยากต่างๆมันเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าความเจริญนะคะหรือบางคนก็ฟังดูว่าไม่น่าเชื่อแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ได้เห็นจริงมาแล้วนะคะตัวแม่ชีเองก็ผ่านอายุป่านนี้แล้วสมัยเด็กๆก็จะเห็นว่าบ้านเมืองยังไม่เจริญเท่าไหร่นะคะตึกรามบ้านช่องอะไรก็ยังไม่เหมือนสมัยนี้นะสูงอย่างมากแค่ดุสิตธานีมันก็แบบเลิศหรูอะไรมากแล้วสมัยก่อนนะมาเที่ยวดุสิตธานีดูมันเพอร์เฟกต์มากเลยนะเดี๋ยวนี้ดุสิตธานีโดนทุบไปแล้วมีตึกรามบ้านช่องอะไรที่มันสูงกว่านั้นอีกคือเขาไปเน้นเรื่องความเจริญในด้านวัตถุนั่นแหละนะคะแล้วก็แม่ชีเห็นแม้กระทั่งแม่ชีก็เป็นเด็กบ้านนอกเติบโตบ้านนอกแหละเห็นแม้กระทั่งทางเกวียนนะคะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว ไปตามที่แม่ชีบ้านเกิดอยู่ที่นครปฐมไม่มีแล้วทางเกวียนสมัยก่อน เป็นทางลาดยางหมดแล้วนะมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป แต่ว่าอันนี้เอาประสบการณ์มาพูดให้ฟังว่าเคยเห็นตั้งแต่ถนนที่เป็นทางเกวียน จนเดี๋ยวนี้มันเป็นถนนที่ลอยฟ้ามั่งเป็นอะไรรถไฟฟ้าลอยอะไรเนี่ยมันเยอะแยะมันเปลี่ยนไปมาก มันก็ทันในรุ่นที่แม่ชีนี่แหละนะคะตั้งแต่เด็กๆจนถึงอายุป่านนี้แล้วเนาะอันนี้ก็คือว่าเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ได้เห็นได้จริงเรียกว่าความเจริญมันมีมาเนี่ย ปัญหามันเกิดจากมันปัญหาตั้งต้นมันเกิดจากที่มันมีความเจริญนั่นแหละไม่ว่าเราจะปฏิบัติหรือจะบวชเป็นเนนเป็นพระเป็นแม่ชีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปฏิบัติเพื่อจะแก้ปัญหาเพื่อจะดับกิเลสหรือเพื่อจะดับความทุกข์เนี่ย ทั้งของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งหลายเนี่ยนะเนี่ยมันเป็นแบบเป็นที่แน่นอนมันไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้นะแต่เราต้องรู้ในข้อที่ว่ากิเลสหรือความทุกข์เนี่ยมันรวมเรียกว่าปัญหาของมนุษย์ใช่ไหมมันเป็นปัญหานะมันค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆก่อขึ้นก่ออย่างไรเดี๋ยวดูกัน ในที่สุดเราก็สรุปความว่าไอ้ความเจริญนี่แหละมันคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดกิเลสหรือเกิดความทุกข์หรือเกิดปัญหาต่างๆขึ้นนะซึ่งก็คิดว่าท่านบางคนอาจจะไม่ค่อยคิดอย่างนี้ก็ได้ มีนะ ไม่ได้มองเห็นอย่างนี้หรืออาจจะเห็นเป็นตรงข้ามกันวันนี้ก็จะมาพูดแบบให้ย้ำๆบ่อยๆให้ดูว่าอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยที่มีความรู้เนี่ยที่เพราะว่ามีความเจริญมันก็ดีแล้วไง มันก็หมายถึงความสุขความดีอะไรเงี้ยความเชื่อและความคิดอย่างเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่คิดอยู่ว่ายังอยู่สำหรับที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยเนี่ยมันเขายังเข้าใจไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเด็กหรอกนะ ตัวแม่ชีพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่ามันต้องมีความเจริญนะคะ ต้องมีถนนหนทางอะไรเข้าถึงออกอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะดีอะไรอย่างนั้นว่าเป็นนั้นนะคะ อันนี้เป็นบทเทศนาของพ่อบอกว่าพวกเด็กๆจะคิดแบบนี้หลวงพ่อก็มองว่าเป็นเด็กๆแต่ตัวแม่ชีเจอคนแก่เลยแหละที่เขาคิดแบบนั้นฉะนั้นก็เลยเอามาพูดอะไรเรื่องย้ำๆตำๆกันอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็ส่วนมากแล้วโดยเฉพาะหนุ่มสาวที่ยังเห็นโลกไม่มากเขาก็คิดอย่างนี้
ก็มีการศึกษาแบบธรรมดานั่นแหละนะก็เขาก็จะบูชาความเจริญแล้วก็หวังที่เจริญตามแบบที่เขานิยมกันนี่แหละที่เขาเรียกว่าเจริญนั่นแหละนะในยิ่งยุคนี้แล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าเจริญซึ่งอันนี้คำเทศนาของหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็บอกว่าพระเนนก็เหมือนกันที่ศึกออกไปเนี่ยก็ไปหลงความเจริญเหมือนกันอันยุคนู้นนะยุคของหลวงพ่อนะฉะนั้นเรามองดูกันใหม่ว่ามองดูให้ดีว่ามันคืออะไรกันแน่ที่ไปหลงความเจริญนะคะมองดูว่ามันคืออะไรกันแน่ให้เรานึกถึงคำว่าความเจริญก่อนความเจริญนี่นะมันแยกเป็นสองความหมายคือความเจริญในทางธรรมแล้วก็ความเจริญในทางภาษาคนนะเจริญในภาษาธรรมแล้วก็เจริญในภาษาคนพูดง่ายๆไอ้ความเจริญในภาษาคนก็คือความเจริญอย่างที่โลกหรือชาวโลกเขาเรียกกันนั่นแหละเรียกว่าความเจริญนะแต่ในภาษาธรรมมันหมายถึงความเจริญในภาษาธรรมก็คือความสงบสุขที่แท้จริงทั้งส่วนตัวและส่วนรวมนะคะแต่นี่มันจะไงมันจะเดินมันจะเป็นเส้นขนานกับความเจริญในทางภาษาคนนะภาษาคนก็คือความเจริญในวัตถุแหละกับความเจริญในธรรมเนี่ยมันจะไปเส้นขนานกัน มันไม่เจอกันได้เลยพี่ชีเคยอ่านเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วนะคะแล้วก็มาเมื่อก่อนก็ไม่มีความรู้เรื่องธรรมะหรอกมาอ่านแล้วก็แบบมองเห็นนะมันคอยตามด้วยว่าใช่ความเจริญในทางวัตถุกับความเจริญในทางธรรมเนี่ยมันจะเดินสวนทางกันถ้าเจริญวัตถุมากเจริญในทางธรรมมันจะลดลงในหมู่คนตรงนั้นนะถ้าความเจริญในทางธรรมสูงตรงนั้นจะไม่ค่อยมีความเจริญในทางวัตถุเคยอ่านและพิจารณาดูอย่างนั้นนะคะแล้วมันเป็นแบบนั้นด้วยนะคะความเจริญในภาษาคนก็คือความเจริญอย่างที่โลกหรือชาวโลกเรียกความเจริญนั่นแหละแต่ในภาษาธรรมมันหมายถึงความสงบสุขที่แท้จริงทั้งส่วนตัวและส่วนรวมมันก็เลยเป็นคนละอย่างกันความเจริญของทางโลกมันหมายถึงเรื่องได้อย่างใจเจริญในทางโลกนะมันได้อย่างใจแล้วมันก็จะแบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะมันได้อย่างใจอย่างไม่มีสิ้นสุดได้อย่างใจแบบยิ่งขึ้นไปมันไม่มีสิ้นสุดไม่รู้จะสุดตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเล่นเรื่องสนุกสนานเรื่องอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นเนี่ยมันก้าวหน้าอย่างไม่มีสิ้นสุดไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าความเจริญฉะนั้นคนหนุ่มสาวแม้จะเป็นไม่ว่าจะเป็นนักบวชเป็นพระเป็นเนรเป็นแม่ชีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็บูชาสิ่งนี้โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่อยู่วัดเขาก็บูชาตรงนี้กันถามว่าถ้าเกิดเราชอบเราหลงไหลในความเจริญตรงเนี้ยมันจึงเข้าธรรมะไม่ได้นะถ้าหลงไหลตรงเนี้ยเพราะมันสวนทางกันนะพิจารณาดูดีๆนะมันสวนทางกันแต่ความเจริญของในทางธรรมก็คือเป็นของผู้มีสติปัญญาเป็นมุนีเป็นพระอริยะทั้งหลายเนี่ยมันจะไปอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นความสงบสุขที่แท้จริงหมายความว่ามันไม่เห็นไอ้ความสนุกสนานไอ้ความอร่อยความอะไรความได้อย่างใจนึกเป็นความสงบสุขอันเนี้ยแต่กลับมองว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องฟุ้งเฟ้อเหิมทะเยอทะยานเกินความจำเป็นมันทำให้เหนื่อยแล้วก็มองว่าเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์เป็นความยุ่งยากลำบากทั้งทางโลกและลำบากทั้งเทวดามนุษย์ด้วยแหละเทวดาก็ลำบากนะมันก่อให้เกิดปัญหาต่างๆก็คือความทุกข์นั่นแหละอันนี้หมายถึงความเจริญทางวัตถุนะมันทำให้สิ้นเปลืองในการที่จะต้องหามาให้มากไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องเล่นเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินทางหูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเหนื่อยแล้วมันก็ยุ่งยากฉะนั้นเอาเท่าที่จำเป็นพอสมควรจะดีกว่านะคะท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่แม่ชีว่าด้วยประสบการณ์ด้วยนะยิ่งหาก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งหามาสนองที่เรียกว่าความเจริญหาเท่าไหร่มันก็ไม่สิ้นสุดนะเมื่อก่อนเนี่ยแม่ชียังไม่มีธรรมะหรอกบางทีมันก็ฉุกคิดอะเมื่อไหร่มันจะหยุดวะเมื่อไหร่มันจะพอสักทีทำงานนี่แหละทำงานทั้งโลก
มันมีจิตที่มันคิดตรงนี้ว่าเมื่อไหร่มันจะพอสักทีเมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีจิตมันคิดไปเองค่ะยังไม่ได้รับการอบรมอะไรเลยจิตมันคิดไปเองอบรมไปเองว่าหาอยู่งี้เมื่อไหร่มันจะถึงจุดจบแล้วก็คิดเลยนะอันนี้เล่าให้ฟังว่าเคยคิดว่าจะทำอะไรที่มันจะถึงจุดจบวะถามตัวเองนะคะอันนี้เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะตอนนั้นไม่รู้อะทำอะไรที่มันถึงจุดจบได้แต่ว่าทำงานในทางโลกทำมาหากินอะไรเงี้ยมันไม่เมื่อไหร่มันจะจบถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะจบเนาะแต่ก่อนมันไม่มีธรรมะไม่รู้อะไรเนี่ยก็แต่ก็แต่ก็รู้จักถามตัวเองแบบนี้แหละเมื่อมันเป็นอย่างเนี้ยมันก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในทางวัตถุเหมือนกับที่เขาก้าวหน้ากันถ้าเราจะแบบเอาความเจริญแบบทางจิตวิญญาณเนี่ยนี่คือข้อที่ว่าความเจริญมันมีสองความหมายเมื่อพูดว่าความเจริญเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆมันก็หมายถึงไอ้ความเจริญอย่างชาวโลกโดยเฉพาะปัจจุบันนี้แหละเห็นกันง่ายๆเลยเจริญในทางรู้ทางโซเชียลมีเดียเจริญในทางวัตถุถนนหนทางอะไรต่างๆสนองกิเลสของชาวโลกกันนะตอนนี้ว่าเมื่อคราวที่แล้วแม่ชีพูดให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเริ่มมีปัญหาทางจิตเนี่ยทางจิตวิญญาณตั้งแต่เริ่มรู้จักดีชั่วเริ่มมีวิวัฒนาการซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีปัญหานะหมายถึงตั้งแต่มนุษย์ยุคโบราณไม่มีปัญหาเรื่องนี้หรอกหรือยกตัวอย่างเช่นสัตว์มันก็มีความยุ่งยากและปัญหาน้อยปัญหาของมันก็คือเรื่องกินอย่างเดียวมันหิวมันหิวมันก็จะกินแต่มันไม่มีมากกว่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันฉลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาขึ้นมากมายเลยจนกระทั่งมันเป็นคนแบบเราเนี่ยมันก็รู้จักไอ้คำบัญญัติต่างๆที่เป็นคู่เช่นรู้จักคำว่าดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้กับเสียอะไรเงี้ยเหล่านี้เรียกว่าพวกความที่เป็นของที่เป็นคู่เนี่ยไอ้นี่แหละมันเป็นตัวการที่มันทำให้เกิดการปรุงแต่งความคิดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ซึ่งแรกมนุษย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะยังไม่มีสติปัญญามากพอก็คล้ายๆกับสัตว์แต่มาถึงจุดหนึ่งมนุษย์เริ่มรู้ดีชั่วเริ่มรู้สุขทุกข์รู้ว่าได้อันนี้เสียรู้ว่าอันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาปเนี่ยเริ่มรู้ตรงนี้แล้วนะหมายความว่ามีความทุกข์ตั้งแต่วันนั้นนั่นแหละวันที่ไอ้รู้ของที่เป็นคู่ๆแหละก็หมดสภาพไอ้ความที่ไม่ประสีภาษาสมัยก่อนมนุษย์ยุคไอ้หินอะไรเนี่ยมันไม่ประสีภาษาอะไรนะพอมันหมดความไม่ประสีภาษาหมดแล้วมันก็จะมีเรื่องหนักอกหนักใจขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีความทุกข์จนสืบต่อถึงลูกหลานเพราะมนุษย์หลังจากนั้นก็มีความรู้เหมือนกับพ่อแม่คู่แรกนั่นแหละที่เขารู้จักดีจักชั่วก็สอนลูกหลานให้รู้จักคิดนึกอย่างเดียวกันหมดแหละมันสืบทอดมาจนถึงเดี๋ยวนี้จนถึงเดี๋ยวนี้แหละฉะนั้นจึงเรียกว่าในไบเบิลเขาบอกว่าจึงเรียกว่าบาปดั้งเดิมของพ่อแม่คู่แรกจนถึงทุกวันนี้นะคะคัมภีร์ไบเบิลก็บอกว่ามนุษย์คู่แรกกินผลไม้เข้าไปก็เริ่มมีบาปตั้งแต่วันนั้นแหละอันนี้เป็นคัมภีร์ไบเบิลซึ่งก็ไม่ต่างจากชาวพุทธเราบอกว่ามันมีความเจริญเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีทีนี้ไอ้ที่เรียกว่าความเจริญเนี่ยมันขยายตัวไปทางวัตถุเพราะมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นไม่หนีตรงนี้เลยถือมั่นในเรื่องอะไรมั่งเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์มันสร้างความรู้สึกให้เป็นตัวกูของกูขึ้นมาซึ่งก่อนนั้นมันไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเพราะมันมีความเจริญขึ้นยิ่งเจริญก็ยิ่งมีทีนี้มันก็เริ่มจากความเจริญนี้รู้จักได้รู้จักเสียก็เริ่มต่อสู้เพื่อจะได้เพื่อจะเอาเปรียบเพื่อจะสะสมดังความที่ว่าทีแรกก็ไปเก็บข้าวใหม่มากินใช่ไหมไปเก็บข้าวในป่ามากินทีแรกๆนะมนุษย์นะยังไม่ได้รู้จักทำมาหากินเลยเราก็ไปเก็บในป่ามากินเก็บอาหารในป่ามากินนี่แหละเก็บเป็นประจำให้กินได้เป็นประจำ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า มนุษย์ยังเกิดน้อยยังมีจำนวนน้อยอยู่นะก็มันก็พอกินไปวันๆต่อมาก็คิดว่าพอเริ่มคนเยอะแยะรู้มากๆเขาก็เอาไปเก็บมาเก็บไว้กินหลายๆวันดีกว่าคือคิดสะสมแล้วคิดมียุ้งมีฉางแล้วพอเห็นทำกันก็ทำตามกันต่างคนต่างเก็บเป็นของตัวเอง จนอาหารที่เราไปหาน่ะมันไม่พอ นี้เราจะเห็นได้ว่า การมียุ้งมีฉางก็คือความเจริญของมนุษย์แล้วนะตามแบบวัตถุทางโลกเห็นไหมเมื่อก่อนมันไม่มี อันนี้มียุ้งมีฉางเพื่อเก็บสะสมแล้วนะต่อมาจึงเห็นว่าอาหารไม่พอข้าวไม่พอ มันก็ต้องมาเพาะปลูกสินี้ก็เป็นความเจริญเรื่องการเพาะปลูกแหละเจริญด้านวัตถุเรื่องสัตว์ก็ไม่ต้องไปล่าสัตว์อะก็เลี้ยงสัตว์ขึ้นมาสิผสมพันธุ์ขึ้นมาสิอันนี้ก็เป็นความเจริญทางวัตถุเหมือนกันก็เริ่มมีปัญหานะมันก็ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะมันก็ต้องการจะมีมากจนไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหนเหมือนทำที่แม่ชีเคยถามตัวเองว่าทำมาหากินแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะหยุดวะแล้วเมื่อก่อนเราก็คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจทำงาน พ่อแม่ก็มองไม่ใช่แบบนั้น ว่าขี้เกียจทำงานจ้องแต่จะหยุด เราก็ถามตัวเองเมื่อไหร่มันจะได้หยุดเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนเราคิดอย่างนั้นก็คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจนะเพราะคนอื่นเขามองแบบเราแบบนั้น เราก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นมั้งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเกิดจากธรรมที่มันอยู่ในใจเรานั่นแหละ ที่มันสั่งสมมาแล้วมันเริ่มมองเห็นไงมันเริ่มมีสติปัญญาในทางธรรมมันเริ่มมองเห็นว่าทำอย่างนี้มันก็ไม่จบสักทีเนี่ยเราอยากจะหาทำอะไรที่มันมีจุดจบมันก็มาพบธรรมะนี่แหละ มันจะมีจุดจบในทางโลกยังไงก็ไม่จบค่ะไปมันเรื่อยไม่มีสิ้นสุดตรงไหนไม่รู้ แต่ทางธรรมมันมีจุดจบไงแล้วแม่ชีเป็นคนที่แบบอะไรที่ไม่จบไม่ทำวะต้องทำไอ้ที่แบบ มันจะลำบากยากเย็นทางไหน แต่ว่ามันมีจุดจบตรงนั้นมันน่าจะดีที่จริงแล้วเราต้องการหาทางพ้นทุกข์นั่นแหละแต่เราไม่รู้ตัวนะคะอันนี้ก็คือว่าเริ่มมีปัญหาที่ว่ามันมีความเจริญทางวัตถุเนี่ย มันต้องการมีมากจนไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหน ต่างคนต่างทำต่างคนต่างแข่งขันกันไป นี้เขาเรียกว่าความเจริญใครฉลาดก็ทำแปลกแหวกแนวออกไป ก็เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนี่คือเขาเรียกว่าความเจริญ ที่เรียกว่าคันเจอร์นะคะคันเจอร์ไม่ได้แปลว่าไถนานะมันเป็นเรื่องความเจริญในยุคหลังๆอ่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยพอมนุษย์รู้จักเก็บไว้กิน เก็บไว้ใช้ปัญหาเรื่องกินมันก็หมดไปนะเก็บไว้จนพอแล้วจะเป็นประเทศหรือเป็นองค์กรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ขยายตัว มันไอเรื่องกินหมดไปแล้วก็คือว่ามีกินแล้วพอกินแล้วสมมติเราเก็บข้าวไว้พอกินแล้วมันก็ขยายตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องอื่นมาขยายตัวไปเป็นปัญหาเรียกว่า กินยังไงให้มันปราณีตกว่านี้ ให้มันดีกว่านี้ ให้มันดูดีกว่านี้ ให้มันแบบอร่อยกว่านี้ มันก็คือไม่พ้นไปเรื่องกามคำว่ากามไม่ได้หมายถึงการสืบพันธุ์นะหมายถึงกามราคะต้องการความประณีตอะไรต่างๆเรื่องกามแล้วก็เรื่องเกียรติเรื่องกินมาไปแล้วนะแล้วก็กินยังไงให้มันประณีตให้มันดีให้มันดูหรูหราอันนี้เรื่องกามแล้วก็เป็นเรื่องเกียรติอันนั้นมันก็จะมีคำว่าไอ้กินกามเกียรตินี่แหละมันเป็นหลักที่จะสำหรับให้เข้าใจเรื่องนี้นะเพราะมันมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว3 กอไก่เนี่ยกินกามเกียรติมันถึงจะต้องมีความเจริญในทางโลกเมื่อมีความเจริญในทางโลกมันก็มีปัญหาขึ้นมานะคะพอเรื่องกินมันหมดปัญหามันก็เป็นเรื่องกามพอเบื่อกามก็มีเรื่องเกลียดเข้ามาหรือบางทีมันอาจจะพร้อมๆกันทั้งกินกามเกลียดพร้อมกันเลยเพราะเกลียดมันเป็นเหตุให้ได้กามมีเกลียดมีศักดิ์ศรีอะไรแหละมันเป็นเกลียดอ่ะมันมีเกลียดอ่ะมันเป็นเหตุให้ได้กามเป็นเหตุให้ได้กินดีกว่าเดิมก็ได้ถ้าเรามีเกียรติก็แสวงหากามได้ง่าย
ถูกไหมแสวงหาความเลิศหรูอลังการอะไรพวกเนี้ยมีเกียรติแล้วก็แสวงหาการได้ง่ายหากินก็ง่ายด้วยบางทีมันมาพร้อมกันอย่างนี้ฉะนั้นไอ้3 เรื่องเนี้ยมันไม่แยกจากกันนะคำว่าเกียรติมันก็หมายถึงอำนาจด้วยนะมีเกียรติก็มีอำนาจด้วยเมื่อเรามีเรื่องกินเรื่องกามแล้วก็มีเกียรติคือมันมีอำนาจเพื่อสำเร็จประโยชน์เช่นอำนาจอะไรมั่งอำนาจเงินนะคะแล้วก็อำนาจอาวุธสำเร็จประโยชน์อย่างเงี้ยอำนาจวิชาอาคมก็สำเร็จประโยชน์นี้คือคำว่าเกียรติหมายถึงพวกอำนาจเหล่านี้เพื่อสำเร็จประโยชน์เพราะมันเป็นทางที่จะให้ได้อำนาจอย่างใดอย่างหนึ่งฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่ามนุษย์มันหมดปัญหาเรื่องกินก็ขยายเป็นเรื่องกามซึ่งมันไม่มีสิ้นสุดฉะนั้นความเจริญที่มันทำความยุ่งยากไม่สุดก็คือเรื่องความเจริญในเรื่องกามสังเกตไหมต้องการไม่ว่าเรื่องอาหารต้องประดิษฐ์ประดอยต้องทำอะไรให้มันสนองความกิเลสมีนู่นมีนี่สารพัดเรื่องกามทีนี้เรื่องกินกับเรื่องกามเนี่ยมันไม่แยกกันเช่นว่ากินอร่อยก็เป็นกามชนิดหนึ่งกินแล้วรู้สึกอร่อยกินรู้สึกแล้วมันดูหรูเนี่ยแต่ถ้ากินพออยู่ได้ไม่ใช่เรื่องกามกินไปเถอะอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องกามถ้ากินอร่อยมันเป็นกามเป็นกามทางลิ้นผัสสะอายตนะทางลิ้นไงมันไม่ได้กินธรรมดามันขยายไปเรื่องให้แปลกไม่มีสิ้นสุดเลยแหละจริงไหมเรื่องกินเนี่ยอย่างเนี้ยมันก็แบบสินค้าออกมาในเรื่องกินมันกับอะไรทำอะไรแปลกๆไปหมดทำไมแม่ชีเด็กๆก็ไม่มีอะไรพอเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเห็นอยู่นะมันขยายเป็นแบบไม่มีสิ้นสุดมันส่งเสริมความใคร่ในกามเพราะคนเราส่วนมากกินอาหารมันเกินธรรมชาติอยู่แล้วมันเกินธรรมชาติที่ต้องการส่วนใหญ่นะมันก็กลายเป็นส่งเสริมความรู้สึกทางกามมากขึ้นเห็นได้ง่ายๆที่กินอาหารดีๆเลิศหรูดูแพงบางครั้งก็ดูแปลกด้วยนี่แหละส่งเสริมในทางกามมากขึ้นนั่นเองเยอะแยะนะตอนนี้ขายอาหารแล้วดูอะไรแปลกๆไปตัวแม่ชีจะเห็นแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เห็นแต่ตัวแม่ชีมันเป็นคนรุ่นกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะยังไม่ยังมันอยู่ในยุคที่แบบยุคที่มันค่อนข้างจะเก่าแล้วก็จะมาพัฒนาเป็นรุ่นใหม่ก็จะเห็นความแตกต่างเมื่อคราวก่อนๆเนี่ยได้บอกไว้ว่าได้บอกเป็นหลักว่าไอ้มนุษย์นั้นน่ะมันแปลกตรงที่มันมีความคิดสติปัญญามากกว่าสัตว์ซึ่งสัตว์มันมีเพียงสัญชาตญาณเท่านั้นนะมันไม่มีสติปัญญาเลยมันเป็นทำอะไรโดยสัญชาตญาณแต่ไอ้สติปัญญาอย่างชาวโลกหรือหรือปุถุชนนี่แหละมันคือต้นเหตุหรือจุดตั้งต้นของความยุ่งยากของปัญหาต่างๆรู้จักเรากินอาหารแค่เพียงธรรมชาติต้องการแค่นั้นแหละทำมาหากินตามพอมีพอได้แค่นั้นแหละมันเหมือนกับสมัยเมื่อมนุษย์ยุคเก่าๆนะมันก็ไม่เกี่ยวกับสติปัญญานะปัญหามันก็ไม่มีเห็นไหมคือเราก็ทำมาหากินแบบที่เราถนัดแบบพอได้แค่นี้ก็พอละปัญหามันจะไม่มี แต่พอมามีสติปัญญาเข้าก็จะมีการประดิษฐ์ประดอยเรื่องกินเข้ามาสติปัญญามันมีมากประดิษฐ์ประดอยมันก็ไม่มีสิ้นสุดใช่ไหมเรื่องกินสังเกตดูไหมตามร้านอาหารหรูแต่ก็มีการประดิษฐ์ประดอยกินอะไรให้มันดูจัดให้มันดูสวยงามอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้กินง่ายๆแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องกามทางลิ้นทางตาทางลิ้นนี่แหละคือสติปัญญามันเป็นจุดตั้งต้นของปัญหาสติปัญญาในที่นี้มันมี3 อย่างไงมันเข้าที่แล้วพูดไปแล้วสติปัญญาอันนี้มันเป็นสติปัญญาทางโลกทีนี้มนุษย์มันมีแม้ว่าที่บอกจะมีสติปัญญาแต่ก็มีความโง่เขลามากนะพอเจริญมากเขามีมาตรฐานสูงต้องการกินอย่างนั้นกินอย่างนี้จนถึงยุคที่เรียกว่าระดับธรรมดาแต่มันเลยความพอดีไปปัญหามันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องยกตัวอย่างใครตัวไม่ฉีกกระเป็นมาก่อนทีนี้กินง่ายขึ้นค่ะมีอะไรก็กินอย่างนั้นเมื่อก่อนนี้รสนี้มันไม่
ไม่อร่อยแล้วไม่เคยกินฉันเคยกินอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรมันเป็นจิตมันก็ปรุงไปมันก็เป็นสัญญาที่ว่าเคยกินแบบนี้ก็เอาแบบนี้ไปยึดรสชาติรสอาหารแหละเนี่ยอันเนี้ยมันก็แบบมันไม่ได้กินแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะมันก็กินแบบอะไรที่มันมีนู่นมีนี่มั่งเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเรื่องกินเท่านั้นแหละที่จะต้องเอ่อกินเพื่อต้องกักตุนไว้ด้วยไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียวนะแต่มันต้องเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศชาติเลยใหญ่ไปเลยดังนั้นเออมันจะเกิดการสมัยราชอาณานิคมเนี่ยลบราค่าฟันเพื่อเอาประเทศเราไปเป็นเมืองขึ้นด้วยเป็นของตัวเองในประเทศไทยมีของกินเยอะมันเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเรียกว่าฝรั่งมาลบรามาจะเอามาเราเป็นเมืองขึ้นก็ก็เพื่อเรื่องกินหมดเลยฉะนั้นเรื่องกินมันเป็นต้นเหตุของความยุ่งยากด้วยทีนี้ที่ว่าไอ้สติปัญญามันเป็นจุดตั้งต้นของความยุ่งยากนะมันไม่ใช่เรื่องกินอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องกามทั้งหมดเลยนะยุ่งยากอะไรที่มันเกิดนั้นมันเกิดเรื่องกามเรามาดูว่ามนุษย์กับสัตว์มันต่างกันยังไงในเรื่องกามยกตัวอย่างการสืบพันธุ์ของสัตว์มันเป็นสัญชาตญาณล้วนๆเป็นสัญชาตญาณนะมันเป็นบางฤดูของมันด้วยบางฤดูมันก็ผสมพันธุ์กับตรงนี้มันจะเป็นฤดูของมันไม่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์แต่มนุษย์มีสติปัญญาสามารถสร้างมโนภาพที่เรียกว่า imagination ในทางการอารมณ์ได้เรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดไม่ใช่สัญชาตญาณนะการสืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยสัญชาตญาณมีส่วนน้อยมากแต่ส่วนมากแล้วมันเกิดจากมโนภาพที่สร้างขึ้นมาอย่างไม่มีสิ้นสุดไอ้มโนภาพมันมีฤทธิ์เดชมากไงมนุษย์สามารถคิดและเกิดความกำหนัดในการสร้างมโนภาพทางเพศสร้างไปสร้างมาก็เกิดความกำหนัดได้แต่สัตว์มันไม่เป็นนะนี่คือมนุษย์มันมีความก้าวหน้าในทางความคิดด้วยด้วยมโนภาพสร้างมโนภาพมันจึงผลิตวัตถุที่ส่งเสริมความคิดในทางมโนภาพไปทางกามารมณ์มากขึ้นปัจจุบันนี้ก็เยอะด้วยรวมทั้งการกินไปด้วยนะมันเป็นมโนภาพมนุษย์สร้างขึ้นมาได้ฉะนั้นมนุษย์มันจึงพร้อมที่จะบริโภคกามได้ทุกวันทุกคืนไม่เหมือนกับสัตว์ที่มันเป็นไปตามสัญชาตญาณไม่ได้มีความปรารถนากามารมณ์ตลอดเหมือนมนุษย์นะกามารมณ์ในที่นี้มันก็มีมันไม่ได้ไม่ถึงสืบพันธุ์อย่างเดียวนะครับนี้คือผลของสติปัญญาที่มันเป็นไปตามภาษาโลกสามารถทำให้มนุษย์มีความใคร่ในทางกามารมณ์ได้ตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปีไม่รู้จบนะคะฉะนั้นส่วนที่มันเป็นสัญชาตญาณแท้ๆในทางเพศนั้นนะมีแค่10 ส่วนถ้าคิดเป็น100นะอีก90 ส่วนเป็นความคิดและมโนภาพเป็นความคิดทางสติปัญญาในการสร้างมโนภาพขึ้นมาคิดดูว่าสัญชาตญาณมีแค่10แต่สัตว์เนี่ยเป็นสัญชาตญาณล้วนๆมันผิดกันตรงนี้เมื่อมนุษย์มีสติปัญญาขึ้นทีนี้มันมาถึงยุคที่มันมีความเจริญทางวัตถุที่ส่งเสริมการอารมณ์มนุษย์ก็ยิ่งไปไกลลืมตัวไปเลยไปดูในยุคนี้ยุคโซเชียลไม่ชีดูแล้วก็มันมีธรรมะสอนอยู่เรื่อยๆเราดูโซเชียลจริงจิตมันไม่ได้แตกอะไรจิตมันสอนตัวเองว่าเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้มันส่งเสริมอะไรของมันนะเดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาก็ความคิดความอ่านมันเปลี่ยนไปหมดแล้วหญิงสาวก็มองเห็นเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องเรียกว่าคือต้องการมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่จริงจังก็ได้เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวยุคนี้มันปัญหามันมีมากล้นเลยไปดูในโซเชียลแล้วมันจะสอนอะไรเยอะทำให้ถูกหลงไหลในเรื่องวัตถุแล้วก็มีมโนภาพในทางเพศเก่งกว่าบัมพบุรุษของเราอีกพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรามันเป็นยุคเก่าๆนะคะท่านก็ไม่มีมโนภาพอะไรพวกนี้หรอกมันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณมากกว่าด้วยนะมองดูให้ดีว่ามันคืออะไรกันแน่ความก้าวหน้าหรือความเจริญหรือสติปัญญามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยไปตามเรื่องของปุถุชนเนี่ยมันจะคืออะไรความเจริญก็คือคิดเก่ง
ในทางที่จะเป็นธาตุของกามารมณ์ของกิเลสตัณหา นั่นคือความเจริญธาตุกามารมณ์ธาตุกิเลสตัณหา ความเจริญทางจิตใจของเขาของพวกเขานั่นแหละในทางโลกแล้วก็ความเจริญในด้านผลิตวัตถุออกมา เพื่อให้ตัวเองได้หลงไหลด้วย ผลิตออกมาเพื่อให้ตัวเองหลงไหลมากขึ้นนี้ความเจริญทางวัตถุเห็นไหมผลิตวัตถุมาเพื่อทำให้ตัวเองหลงไหลเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์นี่แหละเจริญทางวัตถุก็เพื่อผลิตวัตถุออกมา ให้หลอกตัวเองให้มันหลงไหลมากขึ้นเนี่ยไม่รู้มันเป็นความโง่ความฉลาดก็ไม่รู้นะเจริญทางจิตใจก็คือทำให้คิดเก่งคิดอะไรก็ได้ให้หลอกตัวเองในการบริโภคการอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายให้มันเก่งขึ้นนี่เป็นเรื่องที่เราเอาไปคิดดูเอาไปพิจารณาดูก็ได้สิ่งที่มันเป็นพยานหลักฐานก็ดูว่าเช่นมันมีความก้าวหน้าในทางวิทยาศาสตร์บ้างในทางเกษตรทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อผลทางวัตถุนั้นแล้วก็มีความคิดในทางวัตถุนิยมถ้าวัตถุใช้เพียงพอสำหรับทุกคนมันก็หมดปัญหานะไม่มีปัญหาฉะนั้นเขาก็ทุ่มเททั้งหมดในการสร้างวัตถุพร้อมกับหลงไหลเพื่อความหลงไหลในทางจิตในทางกามารมณ์ให้มากยิ่งขึ้นไปด้วยสร้างมาเพื่อให้ตัวเองหลงไหลด้วยให้ตัวเองทุ่มเทไปในเรื่องกามารมณ์เนี่ยเห็นเยอะนะฮะมันก็เรียกว่าสนองกามารมณ์กิเลสตัณหาของตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันสำหรับมนุษย์มันก็มีอยู่อย่างนี้แต่ทีนี้มาถึงคำว่าธรรมะหรือความสะอาดสว่างสงบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความไม่ประสีภาษาไม่มีเนื้อที่จะให้เข้ามาไอ้หัวข้อวันนี้ว่าไงปัญหาตั้งต้นไม่ความเจริญใช่ไหมแต่ธรรมะเนี่ยไม่มีตรงนี้นะคะไม่มีเนื้อที่จะให้เข้ามาในเรื่องตรงนี้ปัญหาหรือความทุกข์กิเลสเนี่ยมันตั้งต้นเมื่อมันมีความเจริญนับตั้งแต่เริ่มรู้จักดีชั่วรู้จักดีชั่วขึ้นมาให้มันเกิดความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูนะนี่คือจุดตั้งต้นขับปัญหาว่าโดยทั้งหมดมนุษย์ทั้งสายเลยที่เคยพูดว่ามนุษย์เริ่มรู้จักดีรู้จักชั่วเนี่ยสมมติว่าในไบเบิลบอกกินในผลไม้เข้าไปเนี่ยถ้าว่าเฉพาะคนคนหนึ่งในชาติหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากท้องแม่มันยังไม่รู้จักเรื่องความดีความชั่วหรอกพอโตขึ้นมามันเริ่มรู้จักแล้วมันก็เริ่มมีปัญหาเริ่มมีความทุกข์ฉะนั้นปัญหามันตั้งต้นเมื่อรู้จักว่าดีว่าชั่วนะคะเพราะมันไม่ได้ตั้งต้นเพื่อจะศึกษาเพื่อจะระงับเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่นไอ้เรื่องดีเรื่องชั่วแต่มันกลับยิ่งไปยึดมั่นมากเข้าไปอีกยึดมั่นไอ้เรื่องดีเรื่องชั่วมากเข้าไปอีกที่มันรู้จักดีชั่วเนี่ยเพราะรู้เพื่อจะไปยึดมั่นนะคะมันจะเป็นตรงนี้ไปคิดดูว่าพอรู้จักดีรู้จักชั่วมันก็ยึดในความดีในความชั่วไม่ใช่เพื่อจะไม่ให้ยึดมั่นหรือเพื่อเฉยๆนะมันไม่เป็นอย่างนั้นมันรู้จักดีชั่วก็รู้จักไปเพื่อจะยึดมั่นถือมั่นการที่มนุษย์กินผลไม้ต้นนั้นเข้าไปในไบเบิลนั้นแล้วรู้จักดีชั่วมันมีความหมายอย่างนี้แหละถ้าฟังไม่ดีมันก็เข้าใจผิดได้นะรู้จักดีชั่วแล้วรู้จักกำจัดความชั่วมันก็มีแต่ความดีใช่ไหมมันก็หมดปัญหาไม่มีปัญหาอะไรแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันรู้จักดีชั่วเพื่อจะยึดมั่นเพื่อความหนักอกหนักใจเข้าไปอีกนะคะเพื่อหลงไหลในความดีคำว่าดีความที่เป็นธาตุของอารมณ์วัตถุก็คิดว่าได้แล้วเป็นดีได้กินได้กามได้เกียรตินั่นแหละดีคำว่าได้หมายถึงได้สิ่งที่เป็นกิเลสสิ่งที่เป็นกิเลสมันอยากคือเรื่องกินกามเกียรติยิ่งได้ยิ่งดีก็ระดมทุ่มทุนทุ่มเททั้งหมดเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้เมื่อไม่ได้ก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ยอมเป็นทุกข์ก็แย่งชิงเบียดเบียนทุจริตในยุคปัจจุบันเป็นแบบนี้หมดยิ่งยุคนี้นะยิ่งดังในเรื่องทุจริตในวงราชการในองค์กรต่างๆทุจริตจนแบบ
กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเนี่ยสมัยยุคแม่ชีไม่ยังไม่แก่ขนาดนี้นะถ้าตรงไหนทุจริตนะมันเป็นข่าวฮือฮาที่ไม่จบเลยอันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็เงียบเป็นกำลังเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันถือว่าได้เป็นดีนั่นแหละแปลว่าที่รู้จักดีรู้จักชั่วน่ะมันไม่ได้รู้ถูกเห็นไหมคือถ้าได้เป็นดีแสดงว่ามันรู้ไม่ถูกถ้ารู้จักดีรู้จักชั่วอย่างพุทธศาสนาที่สอนเราเนี่ยก็คือไอ้สองอย่างเนี่ยไอ้ดีชั่วมันยึดมั่นไม่ได้ฉะนั้นชาวพุทธเรามันต้องกดไอ้สองอย่างนี้ไว้ทั้งไอ้ดีทั้งชั่วเนี่ยกดมันไว้ เพื่อให้จิตมันเป็นอิสระอยู่เหนือเรื่องดีเรื่องชั่วคือไม่ต้องไปมีความทุกข์เพราะดีเพราะชั่วอย่างนี้จึงจะเรียกว่ารู้จักดีรู้จักชั่วอย่างถูกต้องและสมบูรณ์นะคะแต่โดยทั่วไปของชาวโลกมันไม่ใช่อย่างนั้นไงดีมันเป็นไปตามที่กิเลสต้องการคือได้ถ้าได้แล้วบอกว่าดีชั่วคือไม่ได้มนุษย์นั้นมันมีปัญหาที่ไอ้ที่โง่เขาบอกปัญญาที่สุดที่ว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีทำไมทำชั่วแล้วไม่ได้ชั่วหรือคนทำชั่วกับรวยคนทำดีกับจนเนี่ยเป็นคำถามที่บอกอันนี้มาจากหลวงพ่อพุทธทาสว่าเป็นคำถามที่เบาปัญญาที่สุดท่านว่างี้นะคำถามที่บอกทำไมทำดีไม่ได้ดีคือปัญหาที่มันเบาปัญญาท่านว่าไงที่สุดด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปเอาดีที่ได้เงินได้ทองได้ของได้กินได้กามได้เกียรติซึ่งมันไม่ได้ดีจริงถ้าเอาดีจริงๆอย่างพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาที่ว่าใครทำดีก็ดีก็ดีจริงใครทำชั่วก็ชั่วจริงอยู่แล้วตั้งแต่ทำนั่นแหละมันเป็นตรงนี้นะคะพระเจ้าบอกอย่างนี้ว่าใครทำดีก็คือดีจริงใครทำชั่วก็ชั่วจริงตั้งแต่เริ่มทำเมื่อเราถือว่านี้ดีนี้ชั่วพอไปทำดีเข้ามันก็เลยถูกบัญญัติว่าทำดีได้ดีทำได้แล้วมันก็ได้ดีแท้แต่ถ้าไปเอาดีที่เรื่องได้เงินได้ทองได้ของได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจึงเป็นปัญหาที่เขาบอกว่าโง่เขาขึ้นมาว่าทำดีทำไมไม่ได้ดีนะคะฟังเข้าใจนะทำชั่วทำไมมันไม่ถูกลงโทษวะทำไมมันไม่เป็นทุกข์มันทำชั่วแล้วมันลื่นเริงสนุกสนานดิเพราะเราไปตีความหมายว่าคำว่าดีและชั่วผิดเราตีความหมายผิดไงคือตีความไปตามภาษาของชาวบ้านทั่วไปปุถุชนทั่วไปเราจึงพูดว่าทุกข์หรือปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักความดีและความชั่วอย่างโง่เขาเบาปัญญาที่สุดรู้จักแค่นี้ก็สูงกษัตริย์แค่ขั้นเดียวเท่านั้นนะรู้จักแค่ว่าทำดีก็คือได้แล้วเป็นดีไม่ได้ก็คือไม่ดีเนี่ยมันรู้แค่นี้ก็เรียกว่ามันมีสติปัญญาสูงกว่าสัตว์แค่ขั้นเดียวเพราะสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้จักดีจากชั่วนะมันไม่รู้มันก็ไม่มีความทุกข์นะมันไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้อะไรแหละมันเป็นสัญชาตญาณหมดมันก็ไม่รู้สึกว่ามันจะทุกข์อะไรฉะนั้นมันจึงดีกว่าคนที่คนยังไม่รู้อะไรนั่นแหละคือมีสติปัญญาที่มันแยกดีแยกชั่วไม่ถูกเนี่ยมันจึงดีกว่าคนเพราะมันไม่ทุกข์เท่าคนไงนะคะสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้จักดีชั่วฉะนั้นมันจึงดีกว่าแต่พอมันเหมือนคนสมัยก่อนอ่ะก็คล้ายๆสัตว์อ่ะไม่รู้จักดีชั่วเขาก็ไม่มีความทุกข์แต่พอเริ่มแยกตัวออกมาจากสัตว์ก็คือรู้จักดีรู้จักชั่วแล้วในอันดับที่มันเพื่อจะยึดมั่นถือมั่นมันก็คือความทุกข์แหละหมายความว่าเมื่อเริ่มมีสติปัญญาอย่างมนุษย์ปุถุชนทั่วไปก็เริ่มมีบาปจมอยู่ในบาปจนแบบสืบต่อถึงลูกหลานแล้วก็สอนอย่างเดียวกันหมดเลยฉะนั้นคนจึงมีความทุกข์เหมือนกันหมดไม่รู้กี่ร้อยชั่วคนแล้วตั้งแต่เริ่มรู้จักดีรู้จักชั่วนั่นแหละจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะคะการศึกษาธรรมะนี้ก็เพื่อจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ให้รู้ดีรู้ชั่วอย่างถูกต้องสำหรับที่จะอยู่เหนือดีเหนือชั่วด้วยไม่ให้เกิดปัญหาต่อไปเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ถืออย่างที่เขาถือว่าได้นั่นแหละดี
ฉะนั้นเรื่องกินกามเกียรติจึงเป็นเรื่องที่สกปรกที่สุดสำหรับพระอริยะทั้งหลายแต่เป็นที่เทิดทูนบูชาของปุถุชนนะคะ มันจึงตรงข้ามกัน แม้กระทั่งอ้างตัวเป็นอุบาสกอุบาสิกาด้วย เป็นพระเป็นเนรเป็นชีอะไรก็แล้วแต่ บางคนก็บูชากินกามเกียรติยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไปเขาก็ทิ้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปตรงนั้นแหละไปเอากินกามเกียรติซะเยอะแยะค่ะเดี๋ยวนี้ตามวัดที่วัดใหญ่ๆโตๆไม่ได้ว่าวัดไหนนะแต่ไม่ชีก็เห็นมาแล้วไปสัมผัสไปอยู่มาแล้วก็เพราะว่าเขาไปนิยมตรงนี้ไปก็เพราะว่าไม่รู้ด้วยว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรมันจะอยู่เหนืออะไรยังไงจะชนะยังไงก็มาถึงขนาดนี้แหละเขาไม่รู้หรอกมันจะต้องไปอยู่เหนือดีหนูเชื่ออะไรเขาไม่รู้เรื่องพุทธบริษัทบางคนก็ยอมสลัดทิ้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยซ้ำเพราะไอ้เรื่องกินกามเกียรติในบางโอกาสในบางคราวก็เป็นนี่แปลว่ามันเป็นอวิชชามันเป็นโมหะจนถึงที่สุดแล้วแหละแล้วก็เรียกมันว่าความเจริญเพราะว่าเขาได้กินกามเกียรติตามที่ต้องการตามที่นิยมกันว่าเป็นความเจริญเป็นความก้าวหน้าก็บูชากันแต่แท้ที่จริงมันคือสิ่งที่ตรงข้ามกับความเจริญคือความเสื่อมอย่างลึกซึ้งในทางจิตวิญญาณนะคะแต่เราเรียกมันว่าความเจริญอย่าลืมว่าปัญหาตั้งต้นเมื่อมนุษย์เริ่มมีความเจริญบาปอกุศลกิเลสความทุกข์นี้เรียกว่าปัญหานะซึ่งเริ่มมาตั้งแต่มนุษย์มีความเจริญนั่นแหละไปชีเคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะว่าเพราะถ้าเข้าใจเรื่องดีเรื่องนี้ดีแล้วรับรองได้ว่าไม่หลงทางเนี่ยคือเรื่องความเจริญทางวัตถุกับความเจริญทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันจะเดินสวนทางกันมันจะเป็นเต้นขนานเจอกันไม่ได้เลยฉะนั้นอย่าไปบูชาความเจริญอย่างที่โลกสมัยใหม่เขาเรียกเลยมันเป็นเรื่องเปรียบเหมือนเป็นเรื่องรับบาปเก่านะแล้วก็สร้างบาปใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆให้มนุษย์มีปัญหาแล้วก็มีความทุกข์ยิ่งขึ้นทั้งโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละที่โลกมันกำลังเป็นอยู่อย่างนี้แหละฉะนั้นคำว่าโลกุตระหรือเรื่องอยู่เหนือคือมันเหนือความเป็นอย่างนี้อยู่เหนือความหลงไหลในความเจริญทางวัตถุและความเจริญทางจิตใจอย่างโง่เขลาเบาปัญญานั่นแหละจิตใจในที่นี้หมายถึงเจริญในทางที่จะกินกามเกียรตินะที่นิยมไปทางนี้ความเจริญทางจิตใจอย่างที่มนุษย์สมัยนี้มันเป็นธาตุของวัตถุฉะนั้นมันจึงเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาเพราะมันอยู่ใต้อำนาจของความเจริญทางวัตถุมันอยู่ใต้อำนาจพวกนี้นะมันไม่อยู่เหนือนะสามารถสร้างวัตถุออกมาเพื่อให้เราหลงไหลได้เนี่ยมันอยู่ใต้แล้วพูดอีกแบบก็คือว่ามันไม่มีความเจริญทางจิตใจนั่นแหละแต่ปัจจุบันเขาถือว่านี่แหละคือความเจริญของมนุษย์สมัยนี้ทั้งทางวัตถุและทางจิตใจเขาว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างสูงเลยนะไปอ่านนโยบายของรัฐบาลกันแล้วกันเป็นวัฒนธรรมอย่างสูงแลกเปลี่ยนกันระหว่างชาติเลยยิ่งแลกเปลี่ยนก็ยิ่งมีความเจริญทางวัตถุก็ว่างั้นก็ยิ่งเป็นธาตุของวัตถุเข้าไปอีกทั้งโลกที่มีแต่ปัญหาก็คือความทุกข์ฉะนั้นเราจึงไม่คล้องแวะกับความเจริญของมนุษย์แบบนี้เราก็เพ่งหาความเจริญที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าดีกว่าจึงต้องแยกความเจริญของพระเจ้าออกไปเอาออกไปเลยถ้าเรายังมาไม่ถึงตรงนี้นะแยกความเจริญของพระเจ้าออกไปมาทางวัตถุเนี่ยไม่มันไปกันไม่ได้แต่ถ้าเรามีความเจริญของพระเจ้าบ้างมันก็ไม่เกิดปัญหาฉะนั้นต้องพูดว่าไอ้ปัญหามันเกิดเมื่อมีความเจริญตั้งต้นยืนยันในตัวว่าเจริญทางวัตถุนั่นเองเพราะถ้าเป็นความเจริญของพระเจ้าแล้วมันไม่มีปัญหาตั้งต้นอยู่แล้วนะคะปัญหาตั้งต้นเมื่อมีความเจริญตามแบบของปุถุชนที่ถือเอาได้เป็นดีเอาเรื่องกินกามเกียรติเป็นเรื่องดีแล้วปัญหามันก็ตั้งต้นเมื่อมีความเจริญทางวัตถุของคนธรรมดาสามัญนั่นแหละปัญหาคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาตั้งต้นเมื่อมนุษย์มีความเจริญตามความหมายของมนุษย์ที่ไม่รู้อะไรที่ทำให้หลงความดีความชั่วนั่นแหละนะคะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเข้าใจอะไรมากหรอกเข้าใจเพียงประเด็นเดียวว่าปัญหามันตั้งต้นเมื่อมนุษย์มีความเจริญ
รือจะพูดกินความให้กว้างไปว่าถ้ามนุษย์รู้จักดีมากรู้จักคำว่าดีมากจนอยากจะควบคุมความดีความชั่วนะเรียกว่าปัญหามันตั้งต้นเหมือนกันนะแต่ปัญหานี้มันวิเศษถ้ามนุษย์อยากจะควบคุมความดีความชั่วเรียกว่ามันเป็นปัญหาตั้งต้นเหมือนกันแต่ปัญหานี้มันวิเศษถ้ามันตั้งต้นเพื่อจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นไอ้เรื่องความดีความชั่วอย่างเนี้ยมันเป็นปัญหาที่นำไปสู่โลกุตระได้ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำลายโลกนะปัญหาที่จะทำลายโลกก็คือปัญหาที่มันตั้งต้นมีความเจริญทางวัตถุและหลงไหลในวัตถุนั่นแหละถึงขนาดที่ว่าปัญหาต่างๆจะแก้ไขด้วยวัตถุด้วยซ้ำหรือความเจริญทางวัตถุก็ระดมกันใหญ่ในเรื่องวัตถุมันยุคนี้แหละมันเห็นชัดๆมันก็ยิ่งลำบากยิ่งมีปัญหามากยิ่งระดมกันก็ยิ่งมีปัญหามากเช่นอะไรมั่งยุคนี้ยุคเจริญแล้วใช่ไหมเขาจะแก้ปัญหาเรื่องไม่ให้คนตายไม่ให้คนตายมากไปกว่านี้เนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้นะกำลังค้นคว้าอยู่คือจะทำไงให้คนเป็นอมตะไม่ให้ตายจะคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ยิ่งมีความเบียดเบียนกันมากแย่งชิงกันมากเพราะเมื่อมีคนมากมันก็เกินความควบคุมคนเลวมันก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับพระเจ้าตรัสว่าเมื่อก่อนเนี่ยอุปัฏฐวะไม่มีพอตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาเป็นเวลานานเจริญด้วยบริษัทเจริญด้วยพุทธบริษัททั้งหลายอุปัฏฐวะก็เริ่มมีอุปัฏฐวะในที่นี้หมายถึงในสิ่งที่มันเป็นสิ่งอุบาททั้งหลายนั่นแหละหมายความว่าพอคนมันมากเข้าเนี่ยมากคนมากเข้ามันควบคุมไม่อยู่หรือมากเข้าเพราะว่าคนไม่ดีมันจับพัดจับผูเข้ามาด้วยทีนี้เอาเพียงว่าแก้ไขในทางเจ็บไข้ในเรื่องหยุกยากันแล้วกันเนี่ยมันก็ให้คนไม่รู้จักตายนะคนมันก็มากมันก็จะมีคนชั่วมากมันก็จะปกครองยากหรือทำไม่ได้เลยเนี่ยจะแก้ปัญหาไม่ให้คนตายก็จะคือว่าเรียกว่ามันจะเอาชนะไอ้ความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคนไปข้างนี้กันหมดแล้วฉะนั้นคนมากก็ยิ่งเป็นภัยทำให้โลกนี้ยิ่งเป็นนรกมากขึ้นแล้วก็จะมีความขาดแคลนเร็วเข้าคืออาหารไม่พอกินเมื่อควบคุมไม่พอศีลธรรมก็เสื่อมการล้างผ่านก็มีการล้างผ่านกันเองความเห็นแก่ตัวก็มีความทวีเร็วขึ้นเพราะมันไม่พอฉะนั้นความเจริญทางวัตถุมันมีแต่เรื่องภัยอันตรายทั้งนั้นเลยการคุมกำเนิดก็เหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องทางวัตถุมันก็ทำให้เสื่อมศีลธรรมคุมกำเนิดมากๆเข้าศีลธรรมก็เสียหายหมดเขาเรียกอะไรปกปิดความชั่วไว้มากมายที่สุดเลยแต่ถ้าควบคุมกำเนิดทางจิตใจบังคับจิตใจเราเนี่ยไม่ให้ล่วงละเมิดศีลสมาธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะไม่เป็นอันตรายไอ้คุมกำเนิดแบบนี้ดีฉะนั้นจึงพูดได้ว่าไอ้เรื่องทางวัตถุแล้วเนี่ยมันอันตรายทั้งนั้นแหละมันพร้อมที่จะอันตรายอยู่เสมอฉะนั้นอย่าไปหลงความเจริญทางวัตถุซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาจุดตั้งต้นของความทุกข์ของกิเลสของโลกซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์นี่แหละทีนี้พูดมาเนี่ยมันเป็นใจความสั้นๆว่าปัญหาตั้งต้นเมื่อมีความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมนุษย์รู้จักคิดด้วยสติปัญญานั่นแหละสติปัญญาในทางโลกขยายการสืบพันธุ์ตามสัญชาตญาณออกไปเป็นกามารมณ์ของกิเลสตัณหาได้ตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปีซึ่งมันต่างกับสัตว์เดรัจฉานตรงนี้ฉะนั้นก็อย่าได้ไปบูชาสติปัญญาแบบนี้เลยเพราะมันเป็นสติปัญญาที่ไม่ได้ช่วยให้พบธรรมะหรอกมันสติปัญญาที่มันเป็นธาตุของวัตถุนะคะสติปัญญาที่ทำให้ทะเยอทะยานจะดีจะเด่นอยู่ในทุกวันนี้ที่เราเห็นกันทุกวันนี้นั่นแหละมันจะทำอันตรายแม้แต่อยากจะดีอยากจะเด่นอยากจะเป็นอาจารย์เป็นผู้สอนเป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรก็ตามนะมันเป็นสติปัญญาที่ไม่มีวันที่จะได้พบธรรมะต้องเป็นปัญญาชนิดที่ชนะวัตถุอยู่เหนือวัตถุจึงจะพบธรรมะได้นะคะถ้าจะพูดเป็นคำบัญญัติที่มันรัดกุมเลยนะก็พูดว่าความทุกข์ของมนุษย์ในโลกเนี้ยมันเริ่มขึ้นเมื่อมนุษย์เริ่มมีสติปัญญาชนิดที่เป็นธาตุของวัตถุนั่นแหละ
เรื่องดีเรื่องชั่วได้แล้วเป็นดี ไม่ได้คือไม่ดีเหล่านี้เอาไปเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้นะคะ เรามาพิจารณาตรงนี้แสดงว่าแม่ชีเคยพิจารณาเรื่องนี้แล้วมันเป็นวิปัสสนา ถือเพ่งหาความจริงของสิ่งนี้ได้ทุกวันเหมือนกันปะเหมาะวันไหนจิตใจเราปลอดโปร่งมันก็จะเห็นลึกซึ้งได้เพียงพอทำให้หยุดได้ไม่ลุ่มหลงนะคะหยุดคลายความหนักไปมันก็ไม่ลุ่มหลงต่อไปฉะนั้นก็ขอเตือนกันว่า อย่าทำเพื่อคำขอบใจ อย่าทำเพื่อคำสรรเสริญยืนยออย่าทำเพื่อให้เรียกว่าดี อะไรแบบนี้แหละ และฉะนั้นชีวิตมันก็อยู่ด้วยการงานชนิดที่ไม่เป็นไปเพื่อตัวกูของกู มันก็จะเป็นการเพิกพูนปัญญาที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะมันเป็นปัญญาที่ถูกต้องอยู่แล้ว ก็พอกพูนให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น เป็นอยู่เหมือนกับให้เป็นอยู่แบบเหมือนกับรอวันตายอะไรประมาณนี้ หรือเหมือนตายแล้วก็ได้ เป็นคำพูดที่ถูกต้องที่สุดถ้าฟังถูกนะบางคนฟังไม่ถูกก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอุดมคตินี้มันยังคงใช้ได้ตลอดไปเดี๋ยวมีคำกรของหลวงพ่อท่านว่าไว้เมื่อท่านอยู่สวนโมกคำกรของท่านที่สอนพระเนรอยู่ในวัดท่านสอนว่ากินข้าวเท่าจานแมวอาบน้ำในคูคลองอยู่เหมือนกับตายแล้ว คือไม่มีอะไรเพื่อตัวกูของกูเลยนะคะสุสังละพะเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเอวังก็มีด้วยประการราชนีค่ะสาธุค่ะคุณพจน์